ไทยย่อคนไข้แห่งเก้าคนเดิมครับพี่น้องวันนี้ฝนตกครับพี่น้องมาเนี่ยเหตุงานคือเก้าครับโอ้ยน้ำท่วมดีครับพี่น้องกำลังเหตุงานครับว่าครับมืดฟ้ามัวจริงมาแล้วครับเหตุงานคือเก้าครับฝนตกเลยครับท้ายหน้ารถครับว่าครับน้ำไหลใส่ขาจอดเลยครับเหมือนหัวด้วยนะครับพี่น้องน้ำไหลใส่ขาสวดเลยเพื่อนเฮ้ยหนาวก็หนาวพี่น้องเอ้ยบ้านเลยบรรยากาศฝนตกมือแรกครับฝนตกครับวันนี้หนาวก็หนาวครับพี่น้องเย็บเตียงก็นะลูกเลยย้อกันเลยครับฝนตกน้ำไหลตะกองท่าครับพี่น้องว่าน้ำไหลตะกองท่าหนาวก็หนาวอยู่นี่ฝนตกน้ำไปสุดยอดยี่พี่น้องเอ้ยครับว่าน้ำไหลตะกองท่าเลยพี่น้องว่าอากาศก็หนาวเลยครับเริ่มอากาศเริ่มหนาวแล้วโอ้มีฮอตไฟไหม้อีกครับน้ำไหลใส่ขาครับฝนหลังตกครับโอ้ดินถล่มครับโอ้บ่ายาเวียนงานคือเขาครับน้ำไหลตะคองท่าเลยโอ้ยเนี่ยครับชีวิตต้องสู้คือเขาครับบรรยากาศบอกเลยตาครับนี่ฝนกระตกงานจะเฮ็ดครับหนาวก็หนาวฝนตกมือแรกครับนี่ครับมือแรกของปี63นะครับนี่ครับตกก็ตกแหงอีกพี่น้องเอ้ยมาเนี่ยการทำส่วนนะครับส่วนที่มันย่อฮอดเดียวฝนตกพี่น้องอากาศหนาวครับพี่น้องงานนี้เป็นน้องเราจะได้ช่วยการครับลูกครับไปแล้วครับพี่น้องฝนตกครับว่าจะไงละมือนี่โอ้ยหนาวครับฝนตกครับฝนตกครับไม่ลอกปีนี้ครับฝนตกมื้อแรกครับร้อนมองเดียวลองนาฝนแล้วฝนตกในรอบปีแล้วนี่เนาะดูแลต้องอิสราเอลนะครับไปพี่น้องครับทำการครับเป็นยังไงครับงานสุดโต่งนะครับนี่ครับเลยมากเลยครับเรื่องผู้ใหญ่สมัยที่เสนอครับคุณในงานเพิ่งเปิดรับสมัครวันนี้23ถึง27ครับเดือนนี้นะครับที่รู้กันเนาะครับเอาไปสมัครนะครับผู้ใหญ่ยังมานะครับมีมาครับหน้าพูดถึงนี่ครับเอาครับมาหกนะครับไม่ง้อพอแล้วเนี่ยย่างครับ
ายทุกคนนะครับเด้อครับคนตกน้ำด้วยครับแต่เขาบอกว่าจริงๆแล้วก็อยู่ตัวไหนตัวไหนตามยุคน้อยนะครับ